นิทานกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแกะกับแพะเดินมาใกล้ๆกัน ต่อสู้ให้ชนะจบวันนี้คืนที่เท่าไหร่ตอนนี้คืนที่4มี3 คืนใช่เลย ใช่แป๊บนึงมีคนมาเคาะประตู ตอก อุ้ยนี่มันคือนมนี่มันคือน้ำว้าวไปดูทีวีต่อร้องไห้ทำไมกำเด็กตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาไปที่ห้องอาหารอย่าตามฉันมาสิฉันจะไปดูบ้านบอกว่านายต้องป้อนอาหารนายห้ามออกมานายต้องไปอยู่ข้างในอย่าลงมาประตูปิดไปอยู่ห้องนอนอย่าปาดหลังประตูปิดไปที่ตรงนั้นไปตรงนั้นอย่าลงมารอก่อนนายต้องไปก่อนอุ้ยอะไรเนี่ยโอเคมาช่วยด้วยเปิดประตูฉันออกไปช่วยด้วยเปิดประตูหนูไม่ได้กินเดี๋ยวฉันฉันต้องไปเอายานป้อนยานเด็กตื่นตกอย่าเพิ่งฉันตกเอาไม่ตื่นไม่น่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันno ฝันดีทำไมฉันแพ้